ลามาลินเซ่เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ยุคล่าอาณานิคมของเม็กซิโก เธอเป็นหญิงชาวพื้นเมืองที่มีบทบาทสำคัญในการพิชิตอาณาจักรแอซแท็กของเอนานกอร์เตสและกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายแตกต่างกันไปตามมุมมองของผู้คน บางคนมองว่าเธอเป็นผู้ทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ขณะที่บางคนเห็นว่าเธอเป็นสตรีผู้เฉลียวฉลาดและมีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ ลามาลินเซ่เกิดเมื่อประมาณปี 1500 ในดินแดนที่ปัจจุบันคือรัฐเวรากูสประเทศเม็กซิโก เธอเป็นชาวพื้นเมืองเผ่านาวัตและน่าจะเป็นชนชั้นสูงในเผ่าของเธอ แต่ชีวิตของเธอกลับพลิกผันอย่างรุนแรงเมื่อพ่อของเธอเสียชีวิตและแม่ของเธอแต่งงานใหม่ ตำนานเล่าว่าพ่อเลี้ยงของเธอไม่ต้องการให้เธอเป็นผู้สืบทอดมรดกจึงวางแผนให้คนเชื่อว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วและแอบขายเธอให้กับพ่อค้าทาสเธอถูกส่งไปยังอาณาจักรมายาและเติบโตขึ้นท่ามกลางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเกิดของตนต่อมาในปี 1519 เมื่อนักสำรวจชาวสเปนชื่อเอนานกอร์เตสนำกองเรือขึ้นฝั่งที่คาบสมุทรยูกาตัน ชาวมายาได้มอบหญิงทาสจำนวน 20 คนให้แก่เขา เป็นของกำนันเพื่อเจรจาสันติภาพ และลามาลินเซ่คือหนึ่งในนั้น เมื่อเอนันกอร์เตสพบว่าลามาลินเซ่สามารถพูดได้ทั้งภาษามายาและภาษานาวัตซึ่งเป็นภาษาหลักของอาณาจักรแอซแท็กเธอจึงกลายเป็นล่ามสำหรับกองทัพสเปนในทันที ลามาลินเซ่มีบทบาทสำคัญในกองทัพสเปน เป็นล่ามและนักเจรจาในระหว่างที่กอร์เตสเดินทัพเพื่อพิชิตอาณาจักรแอซแท็กเธอช่วยแปลภาษาระหว่างจักรพรรดิมอนเตซูมาที่สองและกอร์เตสทำให้ชาวสเปนสามารถเข้าใจและใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งภายในของชาวพื้นเมืองได้ ไม่เพียงแต่เป็นล่าม ลามาลินเซ่ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรม ความเชื่อ และยุทธศาสตร์ของแอดแท็กแก่กอร์เตสให้เขาสามารถชักชวนเผ่าคู่อริของแอดแท็กเช่น ชาวตรัสกาลันมาเป็นพันธมิตรได้ เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในกองทัพสเปน ซึ่งชื่อของเธอมีที่มาจากการออกเสียงของชาวพื้นเมืองที่แสดงถึงความเคารพต่อท้ายชื่อของเธอ ในเวลาต่อมา ลามาลินเซ่และกอร์เตสแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอย่างลับๆ และให้กำเนิดลูกชายชื่อมาร์ตินกอร์เตสซึ่งเป็นหนึ่งในลูกครึ่งเชื้อสายสเปนและพื้นเมืองเม็กซิโกคนแรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามหลังจากกอร์เตสประสบความสำเร็จในการพิชิตแอตแทกเขากลับไปแต่งงานกับหญิงชาวสเปนและลามาลินเซ่ถูกจับแต่งงานกับฮวนเดฮาเรมิโยนายทหารสเปนคนหนึ่ง ชื่อของเธอค่อยๆเลือนหายไปจากบันทึกของประวัติศาสตร์และเชื่อว่าเสียชีวิตในช่วงประมาณปี 1529 ในมุมมองของชาวสเปนที่มีต่อลามาลินเซ่เธอเป็นผู้ช่วยให้การพิชิตอาณาจักรประสบความสำเร็จและเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมสเปนและชนพื้นเมืองหลอมรวมกันได้ ส่วนมุมมองของชาวพื้นเมืองเม็กซิโกบางกลุ่มกลับมองว่าเธอเป็นผู้ทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของตนเนื่องจากเธอช่วยเหลือกอร์เตสทำลายอาณาจักรแอซแท็กคำว่ามารินเซ่ในภาษาสเปนของเม็กซิโกกลายเป็นคำที่หมายถึงคนที่ทรยศต่อวัฒนธรรมของตนและเข้าข้างชาวต่างชาติส่วนนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่มองว่าเธอไม่มีทางเลือกเพราะเป็นเพียงทาสย่อมทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดนอกจากนี้เธอยังถูกมองว่าเป็นแม่แห่งเม็กซิโกยุคใหม่เพราะลูกชายของเธอเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของชาวเม็กซิโกเชื้อสายผสมสเปน ลามาลินเซ่เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ เธอเป็นทั้งล่าม นักการทูต และเป็นคนรักของกอร์เตสบางคนมองว่าเธอเป็นผู้หญิงผู้เฉลียวฉลาดที่ใช้ความสามารถของตนเพื่อเอาตัวรอดขณะที่บางคนมองว่าเธอเป็นผู้ทรยศที่ช่วยทำลายอารยธรรมของบรรพบุรุษ
ไม่ว่าเธอจะถูกตัดสินอย่างไร ลามารินเซ่ยังคงเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์เม็กซิโก และเรื่องราวของเธอยังคงถูกศึกษาและตีความใหม่ในทุกยุคทุกสมัย หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ